ผ่านมาร่วมอาทิตย์แล้วกับกรณีการสังหารโหดของชาลีเคิร์กเป็นนักพูดใน Gen Y รุ่นน้องเรา4 ปีนะ อืม ก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่พี่บวงดูเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ได้รับแนวคิดเข้ามาส่วนหนึ่งพูดอย่างนี้ได้ไหม อืม มีทั้งมุมที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ใช่ ในกรณีของเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย พี่บวงรู้สึกยังไงถามแบบรวมๆกัน ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อของอเมริกาเลยนะ แล้วก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันก็ดูจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันดูแบบหลายๆฝ่ายออกมาเคลื่อนไหวแบบมันหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะแล้วก็แบบเนี้ยมันยิ่งผลักดันให้อเมริกาจะเข้าสู่ฝั่งขวามากขึ้น เร็วกว่าเดิม คือผมว่าจริงๆมันก็โมเมนตัมมาฝั่งขวาสักพักแล้ว แต่พอมันมีเหตุการณ์นี้ก็คือ มันเห็นเลยว่าแม่งเหมือนอะไรรู้ป่ะแม่งเหมือนตอนมี9/11ของอเมริกาคือมันเป็นตัวจุดชนวนให้แบบว่าไปทางใดทางหนึ่งแบบเยอะมากๆอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อในส่วนของการที่ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบยังไงกับการที่อเมริกาไปฝั่งขวาแบบเรียกว่ามิดคัลเลงในช่วงเวลาไม่ถึง1 สัปดาห์มั้งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดเอาเรียกว่าเราอัปเดตสถานการณ์สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ตามข่าวของคุณชาลีเคิร์กผมคงไม่ต้องมานั่งพูดแล้วหรอกว่าชาลีเคิร์กเป็นใครเขาพูดอะไรยังไงบ้างมันมีคนออกมาทำข่าวกันเยอะแล้วแต่เอาว่าที่อัปเดตวันนี้เลยมั้งเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมือยิงไทเลอร์โรบินสันเนี่ยเพิ่งขึ้นศาลครั้งแรกนะเป็นการโฟนอินเดี๋ยวให้ดูรูปมันจะประมาณนี้ ประมาณนี้เป็นการโฟนอินยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรยังไงก็รายงานตัวมีการแจ้งข้อกล่าวหาพื้นฐาน1 2 3 4อัปเดตการขึ้นศาลเนี่ยก็คือไทเลอร์โรบินสันวัย22 ปีนะฮะเป็นผู้ต้องหาคดีรอบยิงชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวทางการเมืองชื่อดังถูกตั้งข้อหา7 กระทงรวมถึงฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนยิงปืนโดยเจตนาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมแทรกแซงพยานและก่ออาชญากรรมรุนแรงในขณะที่มีเด็กอยู่ด้วยประมาณนี้อันที่ใหญ่ๆนะโรบินสันมีสีหน้าเรียบเฉยในขณะที่อัยการเขตเนี่ยกำลังพูดว่าเขาจะต้องโดนลงโทษประหารชีวิตเขาไม่ให้ความร่วมมือและไม่ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ยิงชาลีเคิร์กในส่วนของแรงจูงใจก็ยังไม่พูดอะไรแต่ว่าจากหลายๆฝ่ายจากการแถลงของ FBI เนี่ยยังไม่ออกมาฟันธงอย่างชัดเจนแต่ว่าคนนอกศาลเนี่ยมีการสืบข้อมูลกันไปค่อนข้างเยอะดูรูปการอะไรต่างๆนานาเนี่ยข้อมูลนอกศาลตอนนี้ชี้ไปในทางที่ว่าผู้ยิงหรือไทเลอร์โรบินสันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รับแนวคิดซ้ายสุดโต่งมามันข้อมูลมันไปทางนั้นหลักฐานมันไปทางนั้นค่อนข้างเยอะจากคนสนิทเขาเพื่อนเขาพ่อแม่เขาซึ่งแม้พ่อแม่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่สนับสนุนรีพับลิกันหรือฝ่ายขวาแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคนในบ้านเดียวกันมันจะต้องคิดการเมืองเหมือนกันมันสามารถคิดแตกฉี่ได้อย่างเราก็เห็นในอย่างประเทศไทยนะก็หลายๆครอบครัวพ่อแม่ก็เป็นอนุรักษ์นิยมแต่ว่าลูกก็คือแบบฉีกเลยแบบว่าเพราะว่ามันเกิดความห่างชั้นของเจเนอเรชันมากๆแล้วความคิดมันไม่อิงกันแล้วมันไม่ลิงก์กันแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะแล้วก็เจ้าหน้าที่พบว่าพ่อของโรบินสันเนี่ยดำเนินธุรกิจติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวและตู้ครัวส่วนแม่เขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์โดยครอบครัวของเขานับถือศาสนาคริสต์มอร์มอนและมักมีส่วนร่วมกิจกรรมของคริสตจักรท้องถิ่นหมายความว่าพ่อแม่ก็คือเป็นอนุรักษ์ค่อนข้างเข้มเป็นอนุรักษ์แบบศาสนาด้วยแบบเต็มเบอร์นะก็สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ากรณีของชาลีเคิร์กหรือชื่อจริงก็คือชาร์ลส์เจมส์เคิร์กเกิดปี1993มีประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพี่บ่งประมาณ5 จุดจุดแรกก็คือคำถามที่หลายๆคนมองเข้าไปในสถานการณ์ที่อเมริกาว่าอันนี้เป็นจุดล่มสลายของป
ประเทศผู้นำของระบบประชาธิปไตยใช่หรือไม่พี่บงมองประเด็นนี้ยังไง อันนี้เป็นประเด็นแบบกว้างๆก่อนมองเข้าไปในสถานการณ์นี้ว่า ตอนนี้เนี่ย มันเรียกได้แล้วไหมว่าประชาธิปไตยเนี่ย แม่งพังในอเมริกา โอ้มันคือจุดเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมีปัญหาเป็นอย่างมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือ ประชาธิปไตยคือคนหมู่มากอยู่ร่วมกันได้ ถูกปะเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อืม ฟังเสียงข้างมาก แต่อันนี้คือ มึงเอาปืนมายิงอีกฝั่งอ่ะ มันก็ขัดกับหลักการของประชาธิปไตยแบบชัดเจน โดยที่มึงไม่ต้องใช้สมองคิดเยอะเลยถูกปะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแน่ๆล่ะ แล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะ มันจะยังไงต่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราติดตามแบบว่าสถานการณ์บ้านเมืองของอเมริกามาโดยตลอดอ่ะ มันก็มีปัญหากันมาตลอดนะ ตั้งแต่แบบ BLM ตั้งแต่แบบว่า คือถ้าจะให้ลากยาวไปอ่ะ มันก็ตั้งแต่แบบพวกมาร์ตินลูเทอร์คิงอ่ะ อ่า แต่ผมว่ามันเป็นปัญหาที่มันลากยาวมาแล้วมันสะสมมาแล้วมันแบบทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันเก็บกดอารมณ์มาแบบเต็มที่แล้วไง อืม แล้วคือกระสุนนัดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบตัวเปิดจุกอะคือตอนเนี้ยถ้าไปดูอ่ะคือมันมีแบบว่าพวกคนที่ออกมาพูดอ่ะฝั่งขวาออกมาพูดเยอะมาก เป็นเสียงเดียวกันประมาณว่าแบบชาลีเคิร์กเนี่ยเป็นตัวแทนฝ่ายขวาที่จะมาคุยกับมึงแล้วนะแต่มึงเลือกยิงแม่งอ่ะแล้วจะให้พวกกูทำไงวะคนที่ออกมาพูดแนวเนี้ยพูดเยอะมากนะที่แบบว่าอยู่ฝ่ายขวา อืม หรือพูดประมาณว่าแบบถ้าเราจะสู้กับอีวิลอ่ะเขาใช้คำนี้เลยนะบอกถ้าเราจะสู้กับอีวิลอ่ะเราอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็คือเหมือนแม่งแบบว่าแม่งกาหัวไปแล้วว่าฝ่ายซ้ายเนี่ยคืออีวิลคือแบบปีศาจมันไม่ได้มองเป็นคนแล้วไง อันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการฆ่ากันเว้ยการที่มึงจะฆ่าใครเนี่ย โดยเฉพาะถ้ามึงจะฆ่าแบบล้างเผ่าพันธุ์อ่ะมึงจะฆ่าแบบแมสก็คืออย่างแรกสุดมึงต้องทำให้มันไม่ใช่คนก่อน พอมึงทำให้มันไม่ใช่คนปุ๊บมึงฆ่าง่ายเลยทีนี้ ถูกปะซึ่งวิธีการมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก หลักๆก็คือแบบไปแปะหัวว่าพวกนี้แม่งเป็นปีศาจพวกนี้แม่งคือไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็ชั่วฆ่าไม่ผิดหลักเนี้ยจะได้เห็นกันเยอะมากแบบฆ่าคนไม่ผิดฆ่าพวกฝ่ายตรงข้ามได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยไม่มีทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกูเลยคิดว่า สถานการณ์แม่งจะแบบว่าเละเทะตุ้มเป๊ะได้แบบไวมากเลย ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลแม่งไม่ออกมาทำที่อะไรสักอย่างให้มันแบบ stable อะคือตอนนี้อารมณ์มันมาแบบสุดๆแล้วเว้ยเราก็ไม่รู้ว่าภายในอีกแบบว่าเดือน2 เดือนข้างหน้าแม่งเป็นไงมึงลองนึกดูดิว่าแบบไอ้เหี้ยถ้าสมมุติว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นชาลีเคิร์กคนต่อไปแม่งโดนยิงอีกรอบอะไอสัตว์ระเบิดเลยนะถูกปะ ใช่ คือทีเนี้ยมึงแบบว่ากลัวแบบมันหยุดไม่อยู่แล้วคือมันเบรกแตกแล้วอะแล้วดูแบบฝ่ายซ้ายแม่งก็อยู่ในจุดที่แบบว่ามันมีพวกหัวรุนแรงเยอะมากแล้วคือมันไม่สนที่อะไรแล้วอะกูไม่สนหรอกว่ามึงจะพูดแบบว่าขอความเห็นแค่ไหนสงสารชาลีแค่ไหนกูแค่สะใจเต็มที่อะก็เลยค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าในหลายๆเอพิโซดที่ผ่านมาเนี่ย ที่ว่าเฮ้ยเชี่ยถ้าสมมติว่าอเมริกาพังเนี่ย มันจะมีผลกระทบยังไงกับรอบโลก เพราะว่าสุดท้ายเราอยู่ในไทยอ่ะเราไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงหรอก แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันเหมือนมึงมีประเทศหนึ่งโดนทิ้งนิวเคลียร์ต่อให้ไทยไม่โดนทิ้งนิวเคลียร์แต่ว่านิวเคลียร์วินเทอร์มันก็กระทบกับไทยอยู่ดี ใช่ แต่อันนี้มันเป็นในรูปแบบของการเมือง ก็คือถ้าอเมริกาสูญเสียเสถียรภาพเนี่ย แล้วมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ต่อให้ไทยไม่โดนโดยตรงอ่ะมันก็โดนขึ้นแน่ๆอัน มา นี้ ก คือ น้อยก็แล้ว สิ่ง แต่ ที่ว่าทำไมเราควรจะต้องให้ความใส่ใจให้ควรจะต้องแบบติดตามสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมแรกเรื่องของประชาธิปไตยในอเมริกา ผมเห็นด้วยว่ามันยังไม่ใช่จุดล่มสลาย แต่มันเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ ผมว่ามองจากคนนอกเข้าไปเนี่ย ตอนนี้สำหรับผมนะ สิ่งที่มันอยู่ในหน้าสื่อข่าวคือการโจมตีกันไปกันมาของขวาและซ้ายโบยไปโบยมา ซ้ายแม่งก็หนักขวาแม่งก็แย่ แม่งก็ไปกันหมด แล้วก็อยู่ที่ว่าใครพลาดท่าใครมีประเด็นอะไรอย่างงี้ กูคิดว่าปัญหาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ซ้ายหรือขวา กูไม่ได้รู้สึกว่าซ้ายหรือขวามันมีปัญหา กูรู้สึกว่าณตอนนี้มันเป็นไดเลมม่าของความเกลียดชัง ที่มันทับถมกันมาในอดีตเยอะมากจนตอนนี้เนี่ย จากที่ว่า
ซ้ายกับขวามันพอจะพูดคุยกันได้เนี่ยพอมันเกลียดชังกันไปเลยมันก็ถีบออกกันไปเรื่อยๆณจุดตรงนี้เนี่ยมันแรงจนมันเหมือนจะคุยกันไม่ได้แล้วคล้ายๆกับว่าหนังยางยิ่งเราดึงพอปล่อยมันก็ยิ่งแรงประมาณนั้นซึ่งผมไม่มองเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวแต่เรามองเป็นภาพรวมของสังคมว่าตอนนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ซ้ายหรือขวาแต่มันอยู่ที่คนสุดโต่งของทั้งสองฝ่ายที่มันเลือกที่จะแอคชั่นออกมาแล้วพอมันแอคชั่นออกมามันก็ยิ่งทำให้คนสุดโต่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแม่งยิ่งสุดไปอีกแล้วพออีกฝั่งหนึ่งแม่งยิ่งสุดแม่งก็แอคชั่นออกมาแล้วมันก็ถีบให้อีกคนอีกฝั่งหนึ่งยิ่งสุดออกไปเรื่อยๆทำให้พื้นที่ตรงกลางมันเหลือน้อยไปเรื่อยๆอันนี้คือในมุมมองผมคิดว่าสถานการณ์มันเป็นปัญหาของคนสุดโต่งมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ซ้ายหรือขวาเลยด้วยซ้ำมันเป็นแค่กรณีบางกรณีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นภาพชัดๆให้เห็นว่าไอ้เชี่ยตอนนี้มันไม่เผาผีกันแล้วว่ะทั้งสองฝ่ายแล้วคือพอเราจะมาคุยกันว่าแล้วใครเริ่มก่อนใครที่เป็นปัญหาก่อนสำหรับกูมันก็พูดยากอะพี่บวงใช่ว่าสรุปแล้วซ้ายเริ่มก่อนหรือขวาเริ่มก่อนเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยมันไม่มีทางตอบคำถามนี้ได้เลยเว้ยว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อนมันต่อยกันมาเยอะมากแล้วจนสำหรับกูคิดว่ามันต้องมาโฟกัสว่าแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรกันได้ที่ว่ากูก็ทำแล้วมึงก็ทำไปในเวลาเดียวกันมันคล้ายๆกับคำถามที่ว่าชายแทร่สร้างหญิงแทร่หรือว่าหญิงแทร่เนี่ยที่สร้างชายแทร่คือมันอาจจะคุยหาต้นตอไปกันได้ในเชิงประวัติศาสตร์แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นพ้องต้องกันว่าก็ถ้าเกิดว่าชายแทร่มันยังเยอะขึ้นหรือหญิงแทร่มันยังเยอะขึ้นเนี่ยมึงก็จะสร้างไดเลม่าเกียรติชังเนี่ยสปินออฟกันไปเรื่อยๆแบบไม่รู้จบหรือถ้าเป็นกรณีของอิสราเอลปาเลสไตน์ก็ได้คือมึงจะไปคุยว่าใครเป็นคนเริ่มต้นมันไม่มีความสำคัญเท่ากับว่าตอนนี้ทั้งคู่ควรจะทำอย่างไรที่มันแฟร์มากที่สุดใช่เราควรจะคุยกันว่าไอ้เชี่ยตอนนี้มึงจะอยู่กันยังไงไม่ใช่ว่าใครเริ่มก่อนเพราะว่ามันไม่มีทางหาคำตอบได้ว่าใครเริ่มก่อนแล้วตอนนี้เนี่ยหนังสติ๊กของความเกลียดชังเนี่ยมันถูกดึงไปเรื่อยๆคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือไอสัตว์มึงนี่แม่งเป็นปีศาจละเราตีขุมรวมไปหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วพอเรามองไปเราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายมันมีคนอยู่ตรงกลางเยอะมากเลยแต่ว่าคนกลุ่มนั้นมันไม่มีเสียงหรือว่าถ้ามันมีเสียงมันไม่ได้รับความสนใจเพราะว่ามันไม่ปลุกเร้าพี่บวงมึงต้องเป็นคนสุดโต่งในช่วงเวลานี้ที่มันมีความขัดแย้งมันมีปัญหาเยอะบวกกับทั้งที่ว่าอัลกอริทึมของอินเทอร์เน็ตก็ดันด้วยมึงยิ่งโมโหมึงยิ่งเกลียดคนก็ยิ่งเห็นพอคนยิ่งเห็นมันก็ยิ่งสปินออฟกันเป็นใหญ่กูรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นไดเลม่าของความเกลียดชังที่มันไม่ได้ไปในทางที่ว่ามันจะลดความโมโหกันได้แต่ว่ามันเพิ่มความโมโหกันไปเลยซึ่งอย่างที่พี่บวงพูดถูกคือมันเป็นความสุ่มเสี่ยงของระบบประชาธิปไตยว่าต่อไปจากนี้แม่งวิกฤตกันขนาดนี้แล้วคนที่อยู่ตรงกลางมันจะพอขึ้นมาดึงให้เหี้ยสองข้างเนี่ยใจเย็นๆมานั่งคุยหาตรงกลางกันได้ไหมหรือว่าคนสุดโต่งมันจะได้ชัยชนะได้พื้นที่ในการขยายแนวคิดและอารมณ์ของตัวเองต่อไปผมมองเรื่องนี้แบบนี้มากกว่าผมคิดแบบเดียวกันกับที่พี่บิ๊กพูดตะกี้แล้วผมคิดว่ามันไม่มีพื้นที่ให้คนตรงกลางแล้วตอนเนี้ยคือคนตรงกลางจะพูดอะไรแม่งก็เหมือนแค่เสียงนกเสียงกาแล้วมันเหมือนแบบว่าคนฝั่งซ้ายแม่งก็จะตัดเสียงทุกอย่างออกแล้วมันก็จะฟังแค่ว่าคนฝั่งขวาพูดอะไรแล้วแม่งก็จะจับผิดแล้วมันจะเป็นลูปคนฝั่งซ้ายก็จะโต้ตอบกลับไปแล้วคนฝั่งขวาแม่งก็จะตัดเสียงทุกอย่างออกแล้วมันก็ฟังแค่เสียงคนฝั่งซ้ายแล้วมันก็จะโต้ตอบกลับไปเป็นลูปไปเรื่อยๆจนมันก็เป็นลูกโป่งที่ลมมันเข้าไปเรื่อยๆจนมันไม่มีทางออกมันก็ระเบิดในยุคที่มึงเลือกดูข่าวสารอย่างที่มึงชอบได้มึงก็จะเลือกดูแต่สิ่งที่ถูกใจมึงแล้วก็ตรงตามความโมโหหรืออคติของมึงที่มันซัพพอร์ตความรู้สึกมึงแล้วมึงก็จะยิ่งสุดโต่งไปเรื่อยๆมันเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของอิสรภาพในการเลือกเสพสื่อของคนในขณะที่เราอาจจะมีวิจารณญาณในการเสพสื่อไม่มากพอซึ่งผมว่ามันก็เข้าใจได้ว่าเราเพิ่งเคยได้รับอิสรภาพในการเสพข้อมูลขนาดนี้ผมว่ามนุษยชาติมันต้องเรียนรู้บทเรียนนี้หมายความว่าเหตุการณ์ที่ผ
ผมก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่ว่ามันจะต้องเกิด แล้วพอมันเกิดแล้วคนมันก็ต้องเรียนรู้ มันก็แค่นั้น ทำอะไรไม่ได้หรอก คนไม่เรียนรู้ มันก็เรี มั ย น น จะ รู้ เกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็น loop ก็มันอยู่ ปั ที่ ญ ว่า ปัญหาของคนน่ะ มันไม่เหมือนหุ่นยนต์ ก็คือมันไม่สามารถส่งต่อประสบการณ์ที่เราเจอได้ กูว่าคือยุคเราเนี่ย แม่งก็จะไปถึงจุดที่โอเค มันมีสงครามแม่งก็ฆ่ากัน แล้วคนที่เหลืออยู่แม่งก็จะเป็นคนที่แก่ แล้วคนที่แก่แม่งก็จะเล่าให้คนที่เด็ก ๆ ฟังว่าแบบยุคเราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเด็ก ๆ ก็เหรอ แล้วไงต่อ โดยที่ไม่สนใจเหี้ยอะไร แล้วเด็กมันก็จะวน loop มันก็เหมือนกับที่ยุคเราฟังพ่อแม่เราว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนแม่งอย่างงั้นอย่างงี้ เราก็แบบเหรอ แล้วไงต่อ แล้วสุดท้ายเราก็มาถึงจุดนี้แหละ ตอนเด็ก ๆ เราก็เย้ยวๆกันว่าไอ้เหี้ยผู้ใหญ่หัวควยมึงพาประเทศมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แต่ตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่เองแล้ว แล้วประเทศหรือสถานการณ์รอบโลกมันก็มาถึงจุดนี้แล้ว ตอนนี้เราคือผู้ใหญ่หัวควยที่พาสถานการณ์มาถึงจุดนี้ แล้วเด็กมันก็ไอ้เหี้ยผู้ใหญ่หัวควยมึงพาพวกกูมาถึงจุดนี้ได้ไง แล้วมันก็วน loop มันก็ เพ ต้อง ราะว่า มี เราไม่สามารถส่งต่อความรู้สึกนึกคิดหรือประสบการณ์ของเราจากรุ่นสู่รุ่นได้จริง ๆ เราทำได้แค่แบบว่าเราก็พูดกับเขาโดยความตั้งใจจริงนะ แต่เขาไม่ได้รับฟังอะ ผมคิดว่า loop อะมันวนหลายรอบ แต่ช้าเร็วมันจะต้องมีเจเนอเรชันหนึ่งอะที่มันเบรกออกจาก loop นี้ได้ แต่ว่ามันจะเป็นเจเนอเรชันไหนอันนี้ไม่รู้ มันน่าจะมีแหละ เพราะว่าผมคิดว่ามันทบไปเรื่อยๆ มันคงไม่ทบกันไปแบบเชี่ยไม่รู้จบขนาดนั้นหรอก มนุษยชาติมันมีการเรียนรู้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่กับทุกคนไง อีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดในกรณีของชาลีเคิร์กก็คือ มันเป็นส่วนผลักดันให้ไดเลมม่าของความเกลียดชังมันมากขึ้น ก็เป็นความขัดแย้งในครอบครัว สถาบันครอบครัวเนี่ย ผมคิดว่ามีส่วนสำคัญอยู่สูง โดยเฉพาะคนไทยเจนเราเจน Y นะ เราสัมผัสได้เลย มีหลายครอบครัวที่พ่อแม่เป็นฝั่งอนุรักษ์แบบสุดโต่ง แบบคุยไม่รู้เรื่องแบบหนักสัตว์เลย แล้วพอเราได้รับข้อมูลอีกชุดหนึ่งเนี่ย เราอยู่ภายใต้ความเกลียดชัง หรืออารมณ์ที่เขาแพร่มหรือว่าพยายามยัดใส่หัวเรา ผมว่ามันเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นกับกรณีของไทเลอร์โรบินสันที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มองเหมือนพ่อแม่เขา หรือพ่อแม่เขาอาจจะแบบไปในทางศาสนาหนักจัดแล้วก็อวยอีกฝั่งหนึ่งแบบก๊อดเลยคือ อย่างที่ผมบอกขวาหรือซ้ายมุมมองมันไม่ผิด แต่มันที่มันเป็นอันตรายคือมึงไปทางนั้นแล้วมึงไปแบบสุดแบบไร้ซึ่งเหตุและผลเลย แล้วมันอาจจะสร้างเป็นความกดดันความอึดอัดให้กับตัวเด็กได้ว่าไอ้เชี่ยกูอยู่ท่ามกลางรัฐท่ามกลางโรงเรียนท่ามกลางครอบครัวที่ ideology มึงมันสุดมากเลยแล้วกูอึดอัดมากเลยกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเปิดไปอินเทอร์เน็ตก็ไปเจอชาลีเคิร์กอีกก็แบบว่าไอ้เหี้ยนี่สเปรดเฮดอีกก็มันก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะ ความขัดแย้งทางการเมืองหรือความเชื่อที่เริ่มจากสถาบันครอบครัวเนี่ยตัวผมเอง ผมเคยผ่านช่วงเวลานั้นมา ที่บวกผมบอกเลยว่า มันต้องใช้สมาธิและกำลังใจและช่วงเวลานานพอสมควร มึงถึงขจัดความรู้สึกขัดแย้งกับครอบครัวออกไปได้ เพราะว่ามันหนักมากแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันอาจจะทำให้เด็กๆหรือเยาวชนจำนวนมากเนี่ย มันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็เกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบเนี้ยที่แม่งตัดสินใจไปทำแบบเนี้ย ผมว่าสถาบันครอบครัวมันเป็นส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ไทเลอร์โรบินสันเขาตัดสินใจออกไปทำแบบนี้ อันนี้ผมเดา อันนี้ไม่ได้เป็นแฟกต์แต่เราสะท้อนไปจากสภาพสังคมไทยที่หลายๆคนก็เคยพบเจอนะ อันนี้อีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอมึงสุดมากๆ ไม่ว่าจะสุดด้วยตัวมึงเอง หรือมึงโดนสังคมสิ่งแวดล้อมที่สุดแล้วบีบให้มึงต้องเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วพอมันตัดสินใจแบบนี้ มันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้น สังคมก็ขาดบุคลากรคุณภาพอย่างชาลีเคิร์กแล้วก็ตัวไทเลอร์โรบินสันก็เป็นถ้าใครอ่านข่าวจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เป็นเด็กหัวไบรท์เป็นเด็กสมองดี คนเรียนเก่งคนมีความสามารถ แล้วพออารมณ์มึงหลุดไปแบบนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยครอบครัวชาลีเคิร์กที่เพิ่งมีลูกก็ขาดพ่อ ไอ้เหี้ยครอบครัวของไทเลอร์โรบินสันก็มีลูกเป็นฆาตกร ซึ่งตอนนี้เนี่ย
คดีนี่อาจจะโดนถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะพี่บ่วง เพราะว่าในยูทาห์เขายังมีกฎหมายประหารชีวิต คนที่มี เห็นทรัมป์เขาออกมาบอกว่าเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตเนี่ย รุนแรงหลายคนเรียกร้องว่าควรจะเป็นเลเวลนี้แล้วรัฐมันยังอนุญาตให้ทำได้เนี่ย มันเสียไปหมดเลย แล้วก็มันก็ต้องพูดว่า ทุกคนมันมีส่วนหมด ทุกคนที่เป็นคนสุดโต่งมันมีส่วนหมด ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นคนสุดโต่งในสังคมเดียวกัน เราก็มีส่วนแต่เป็นทางอ้อมนะ ผมคิดว่าไทเลอร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตที่สังคมเราปล่อยให้มันเกิดขึ้น อิทธิพลของชาลีเคิร์กก็มีส่วนหนึ่งที่แยกผู้คนออกจากอุดมคติที่คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าชาลีเคิร์กถือว่าเป็นตัวแทนที่ซอฟที่สุดแล้วนะ คือดูมีมารยาทที่สุดแล้วไอ้เหี้ยพูดขนาดเนี้ยมึงยังต้องโดนอะไรแบบนี้เนี่ย มันไม่สมควรไงพี่บ่วง คือทีนี้นี่คือประเด็นที่สองละคือผมจะคุยเรื่องตัวชาลีเคิร์กผมก็ดูชาลีเคิร์กในพอดแคสต์ส่วนตัวของเขา แล้วก็ไปออกรายการ whatever หรือว่าไปดีเบตที่อะไรเงี้ยกูดูเยอะ ซึ่งผมคิดว่าพี่บ่วงก็น่าจะดูเยอะเหมือนกันพี่บ่วงมีมุมมองไงกับการดีเบตหรือมุมมองที่ชาลีเคิร์กเขานำเสนอออกมาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนที่ก็มีความสามารถในการดีเบต มีความสามารถในการโต้วาทีในระดับหนึ่งเลย ไม่งั้นมันก็คงไม่ได้มีชื่อเสียงขึ้นมาขนาดนี้หรอก เพราะว่าเขามีชื่อเสียงมาจากการที่เขาไปพูดคุยกับเด็กๆตามมหาลัยใช่ไหมล่ะ แล้วก็สามารถเรียกว่าแย้งประเด็นที่เด็กเขานำเสนอมานั่งพูดคุยกันได้หมด แต่ว่ามันก็มีหลายประเด็นที่คือจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าอีกฝั่งแม่งมีความสามารถสักหน่อยอ่ะมันก็คงเถียงกันได้ยาว เพราะว่าเขาเอาคนที่มาคุยด้วยเป็นเด็กไงมันก็เหมือนแบบมึงไปเถียงกับเด็กอ่ะยังไงมึงก็ชนะง่ายนึกออกใช่ไหมไม่สมน้ำสมเนื้อใช่มันมีหลายประเด็นที่แบบคือการโต้วาทีเนี่ยมันเป็นการหักกันไปหักกันมาของเหตุผลแต่พออีกฝั่งมันสู้ไม่ได้แล้วเนี่ยคือมึงชาลีเคิร์กก็หักแค่ประเด็นแรกมันไม่ไปต่อแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นในมุมนึงเนี่ยผมก็เลยมองว่าเขามีความสามารถแหละ แต่ว่าก็มีหลายประเด็นที่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะน่าเสียดายที่อีกฝั่งไม่สามารถโต้แย้งได้ แล้วมันกลายเป็นว่าเขาก็คิดไปเลยว่าโอเคประเด็นนี้กูชนะกูถูกหรือคนที่ดูอยู่ก็อาจจะคิดว่าโอเคอีกฝั่งแม่งโต้ไม่ได้แล้วแสดงว่าประเด็นนี้ชาลีเคิร์กพูดมันถูกแต่จริงๆถ้าสมมติเราดูแล้วเราลองมานั่งคิดซะหน่อยอ่ะบางทีสิ่งที่เขาพูดมันก็แปลกๆนะมีหลายประเด็นอันนี้มีคนเคยทักท้วงมาตอนที่เราคุยเรื่องตรรกะวิบัติคือคำว่า fallacy พี่บอกเคยได้ยินไหมคือเป็นตรรกะวิบัติในการเสพข่าวข้อมูลพอมึงเห็นคนหนึ่งเถียงแพ้เนี่ยมึงเลยคิดว่าแนวคิดนั้นน่ะผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเถียงกันมันมีหลายปัจจัยมันไม่ใช่แค่เหตุผลอย่างเดียวมันมีศิลปะของมันอยู่มันมีศิลปะวาทศิลป์หรือว่าความมั่นใจหรือการเล่นกับอารมณ์ถ้าเกิดว่าเหตุผลมึงดีแต่ว่าความมั่นใจมึงอ่อนหรือมึงงงหรือมึงคิดไม่ทันเนี่ยมึงอาจจะแพ้ในภาพการดีเบตแต่ไม่ได้หมายความว่าแนวคิดมึงแพ้ไอ้คำว่า fallacy จริงๆเหตุผลเนี่ยคุณอาจจะแข็งกว่าด้วยซ้ำไอ้คำว่า fallacy มันจะหมายความว่ามึงไปสรุปว่าคนที่แพ้การดีเบตเนี่ยความคิดเขาผิดอะไรประมาณนี้ซึ่งผมเห็นด้วยว่าชาลีเคิร์กเป็นหนึ่งในบุคลากรดีเบตที่มีความสามารถมากแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขามีมารยาทแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดีแต่คำว่าส่วนใหญ่นะทีนี้ในกรณีน้อยๆบางกรณีที่เขาดูเหมือนจะเรียกว่าเลือดเย็นหรือว่าทำลายหน้าคู่ต่อสู้มากเกินไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้มันเริ่มมาแบบไม่ให้เกียรติคือเป็นใช่เป็นซ้ายสุดขอบแล้วก็เหตุผลเหี้ยแล้วไม่มีมาเถียงกันเรื่องผู้หญิงบ้างเรื่อง what is woman อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้หรือเรื่องการแต่งงานอะไรทั่วไปพวกเนี้ยพอมันมีคนมารยาทแบบนี้มาเถียงกับชาลีเคิร์กต่อหน้าสาธารณชนผมเข้าใจได้ว่าบางทีมึงเจอคนแบบนี้มากๆมึงก็ต้องมีลูกที่แบบว่ามึงอยากจะตอกหน้ามันบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ได้เป็นความผิดถึงขนาดนั้นโอเคมันอาจจะดูไม่เหมาะสมที่มึงไปเหยียบเขาขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าในมุมมองของคนที่ดูการดีเบตผมว่าชาลีเคิร์กเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าซอฟต์แล้วก็พยายามไม่เหยียดหยามมากกว่าคนอื่นเยอะแล้วในมุมผม
อืม ซึ่งผมเห็นด้วยเหมือนกับพี่บวงอีกว่ามันมีหลายประเด็นเลย ที่ผมคิดว่าชาลีเคิร์ทนี่คือเถียงแบบข้างๆคูลๆแต่ว่าวาทศิลป์แล้วหน้าตา หรือสีหน้าอารมณ์ การยกอันนู้นมาปิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีตรรกะวิบัติอยู่เยอะ แต่ว่าเด็กหรือคนอื่นที่ดูมันไม่ทันไงอันนี้ผมเห็นด้ ใช่ วย อ่า มันมีคลิปตัวอย่างอยู่คลิปนึงอ่ะที่มีผู้หญิงมาคุยกับชาลีเคิร์กแล้วผู้หญิงถามว่า คือต่อให้ลูกของคุณเนี่ย โดนข่มขืนแล้วเขาท้อง คุณก็จะบอกว่าเขาห้ามทำแท้งเหรอ อืม ชาลีเคิร์กบอกว่าใช่ อ่า ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าคุยกันอีกสักนิดอ่ะให้แม่งมีเหตุผลอีกสักนิดอ่ะมันสามารถหาจุดแย้งได้หลายจุดเลยเว้ย ใช่ แต่ว่าในคลิปอ่ะผู้หญิงคนนั้นแม่งมาแบบอารมณ์เต็มอ่ะ แล้วพอชาลีเคิร์กพอชาลีเคิร์กบอกว่าใช่ คือผู้หญิงคนนั้นก็คือแบบ หลุด สติแตกไปเลย หลุดไปเลย แล้วพอมันหลุดอ่ะ ภาพมันเลยออกมาแบบว่าผู้หญิงคนนั้นแพ้ ในการดีเบตครั้งนั้นอ่ะผู้หญิงคนนั้นแพ้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ชาลีเคิร์กชนะ แล้วคนมันก็สรุปไปโดยปริยายว่าอ๋อมันชนะ แสดงว่าสิ่งที่มันพูดเป็นเหตุเป็นผล ใช่แล้วมันก็ แต่จริงๆอ่ะมันควรจะแยกกัน แต่คนแม่งไม่แยกกัน หรือว่าจะเป็นกรณีนี้ด้วย หรืออีกหลาย ๆ กรณีที่ชาลีเคิร์กชอบใช้เยอะๆเวลาเขาจนใหม่เขาจะชอบอ้างพระเจ้า จะกลับไปเลยว่า ใช่ พระเจ้าให้สิทธิ์นี้มากับเราต้องปกป้อง แล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า มุมมองของคุณที่คุณบอกมาเนี่ยมันมีมาตรฐานขนาดไหนทำไมเราไม่เอาไบเบิล 2,000 ปีที่คนอเมริกันทุกคนยอมรับและเคารพเหมือนกัน เนี่ยคือมันสำหรับกูมันเป็นจุดบอดที่มันแย้งกลับไปง่ายมาก ถ้ามึงเป็นเอเทียสมึงจะคุยง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็น ใช่ คนคริสต์เหมือนกันนะมึงก็จะไปยากเลยแบบเอาไอ้เชี่ยมึงเอาพระเจ้ามาอ้างอย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่มันเป็นไอเดียโลจีของคนศาสนาเนี่ยมันจะถูกหมดสำหรับกูเนี่ยกูคิดว่าตรงนี้มันก็สุดไป ซึ่งมันก็เป็นข้อเสียของสิ่งที่ชาลีเคิร์กทำก็คือ พอเขาเก่งมากๆวาทศิลป์เขาดีเนี่ย แล้วเขาเถียงเบียดแบบข้างๆคูลๆเนี่ย แล้วพอภาพของคนที่พยายามต่อสู้จากฝ่ายซ้ายพยายามมาเถียงแล้วมันแพ้เนี่ย มันก็มีคนอยู่ทางบ้านอยู่เยอะที่มึงดูแล้วมันก็จะเกิดความเกลียดชังให้ว่าไอ้เชี่ยมึงนี่เหตุผลมึงอะไรของมึงว่ามึงเถียงข้างๆคูลมันก็เกิดเป็นความเกลียดชังขึ้นมาได้ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงๆแล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยหลังจากที่ชาลีเคิร์กเสียไปเนี่ยหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมคิดว่ามันแย่มากๆคือการที่มีคนที่เกลียดชาลีเคิร์กอยู่แล้วจำนวนมากเขาพยายามโจมตีชาลีเคิร์กต่ออย่างไม่เป็นธรรมหมายความว่าเอาโค้ดที่ชาลีเคิร์กเคยพูดมาตัดเป็นบางส่วนแล้วก็โพสต์ว่านี่ไงมึงเคยพูดไว้ประมาณนี้ดูจิตใจมึงที่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างหนึ่งมาให้ดูการตัดแปะข้อความเกลียดชังอันนี้ชาลีเคิร์กเคยพูดว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำว่า empathy นะเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นคำที่สร้างขึ้นมาในยุคใหม่เฉยๆแล้วมันมีผลกระทบร้ายแรงจำนวนมากแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนอย่างชาลีเคิร์กเนี่ยแม่งควรจะโดนยิงแล้วเพราะว่ามึงเป็นคนที่ไม่มี empathy มันเป็นสิ่งที่ฝ่ายซ้ายมีและฝ่ายขวาไม่มีอันนี้คือเป็นข้อความโจมตีที่ผมคิดว่ามันน่าเกลียดมากเพราะว่า empathy คือรู้จักเอาใจเขาไปใส่ใจเราบ้างใช่แต่ว่าในความเป็นจริงสิ่งที่ชาลีเคิร์กพูดเนี่ยใช่ประโยคนี้เขาพูดจริงแต่มันมีส่วนต่อคือเขาบอกว่าใช่ผมเนี่ยรับไม่ได้นะกับคำว่า empathy หรือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยผมรับไม่ได้เลยผมคิดว่ามันเป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคใหม่แล้วมันมีผลกระทบร้ายแรงจำนวนมากแต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มีผลอยู่พอสมควรเลยถ้าเกิดว่าเรากำลังพูดกันในมุมมองของการเมืองในมุมผมเนี่ยผมอยากใช้คำว่า sympathy มากกว่าคำว่า empathy อันนี้คือประโยคทั้งหมดคือเขาจะดิสคำว่า empathy แต่ไม่ได้หมายความว่าการเห็นอกเห็นใจเนี่ยไม่มีประโยชน์นะเขากำลังจะบอกว่าในมุมเขาเนี่ย sympathy มันมีประโยชน์มากกว่าคำว่า empathy ในมุมมองของการถกเถียงกันทั้งด้านการเมืองซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ละว่าแล้ว sympathy กับ empathy มันต่างกันยังไงในคำอธิบายนี้เขาบอกว่า sympathy หมายถึง feeling concern pity or sorrow for someone else hardship คือความรู้สึกที่มึงสามารถเห็นใจผู้อื่น
ได้เวลาที่คนอื่นเนี่ยกำลังประสบปัญหาช่วงเวลาที่ยากลำบาก ส่วน empathy คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันดูเหมือนจะคล้ายๆกันนะพี่บวง แต่ว่าสิ่งที่ชาลี มัน เคิร์ก ไม่เหมื เนี่ อย นกันซะทีเดียว พี่บวงเข้าใจความ คือ แตกต่างไหม คือจะให้อธิบายความแตกต่างแบบชัดเจนเลยเนี่ย empathy คือเราต้องรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไง อย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าพ่อผมตาย ผมเสียใจมาก ถ้าพี่บิ๊กมี empathy คือพี่บิ๊กรู้เลยว่าผมมารู้สึกยังไง พี่บิ๊กรู้สึกแบบเดียวกันเลย แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ คนเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้น นึกออกใช่ปะแต่ sympathy เนี่ยมันคือพี่บิ๊กเนี่ยจินตนาการออกว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยพี่บิ๊กสูญเสียคนที่พี่บิ๊กรักเนี่ย พี่บิ๊กก็จะรู้สึกแย่ แล้วพอผมสูญเสียคนที่ผมรักเนี่ยพี่บิ๊กเลยมีซิมพัตตี้พี่บิ๊กเลยสงสารผม นึกออกใช่ไหมอันนี้มัน ใช่ คือความต่างระหว่างเอมพัตตี้กับซิมพัตตี้แล้วชาลีเคิร์กเขาเลยบอกว่าเอมพัตตี้เนี่ยมันดูเป็นศัพท์ใหม่ที่แบบว่ามันไม่ make sense อ่ะเราควรจะใช้ซิมพัตตี้คือจริงๆมันเป็นแค่การนิดพิกอ่ะจริงๆแล้วอะ ใช่ใช่ใช่ ไอคำพูดนี้มันไม่ได้สำคัญเลย แต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยตัดแปะมาแบบ without context แบบไม่เต็มเพื่อที่จะโจมตีชาลีเคิร์ก อันเนี้ยผมว่าโคตรไม่แฟร์แล้วมันเริ่มไม่ควรทำมันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างมันยิ่งสปินออฟแย่ไปในทางที่ไม่ถูก แล้วที่อเมริกามีคนทำอย่างนี้เยอะมากพี่โบงแล้วเป็นคนแบบว่า มึงเป็นอาจารย์ มึงเป็นแพทย์ มึงเป็นคนมีการศึกษา ตอนนี้นี่มีคนจำนวนมากโดนไล่ออกนะไม่ว่าจะเป็นครูทำงานอยู่ในบริษัทเทคบริษัทใหญ่เงี้ยออกมาโจมตีชาลีเคิร์กหรือว่าเยาะเย้ยการเสียชีวิตเนี่ยเชื่อโดนไล่ออกกันรันนาวนะผมเป็นหลักเป็นร้อยอะ ที่อเมริกาสำหรับผมเนี่ย ตอนแรกผมพยายามจะทำความเข้าใจ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจความต่างของสองคำนี้นะ เอาสั้นๆง่ายๆเลย sympathy คือ feeling for someone and empathy คือ feeling with someone ในมุมของการเมืองเนี่ยเรามักจะมี empathy กับคนกลุ่มเดียวกัน แล้วมันทำให้เรายิ่งสุดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเห็นใจพวกเดียวกันแบบเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าแนวคิดเราเหมือนกันเราเจ็บปวดเหมือนกันแต่ชาลีเคิร์กบอกว่า sympathy มันจะมีเนี่ยมันสามารถมีได้กับทุกคนมันสามารถมีได้กับฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยว่าเขาคิดไม่เหมือนเราแต่โอเคกูเข้าใจในมุมมึงนะคำเนี่ยมันเป็นคำที่มาจาก sympathy ไงอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากให้พูดคือเรื่องของการคอนโทรลพี่บวงการคอนโทรลเป็นหนึ่งในประเด็นถกเถียงของอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เป็นปัญหาของชาลีเคิร์กเพราะว่าชาลีเคิร์กเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนว่าเรื่องการคอนโทรลไม่ควรจะมีทุกคนควรจะอยู่กันแบบยุคคาวบอยคือมึงก็สะพายปืนเดินในเมืองที่อะไรกันอย่างนี้แล้วก็มีการถกเถียงประเด็นนี้เยอะแล้วความเก่งของเขามันทำให้เขาสามารถชนะคนได้จำนวนมากพี่บงมองเรื่องการคอนโทรลยังไงผมมองว่าประเด็นหลักที่จะได้ยินการหยิบยกขึ้นมาพูดบ่อยๆในคนที่สนับสนุน Second Amendment นะสนับสนุนให้ประชาชนของอเมริกาเนี่ยครอบครองปืนได้เขาจะพูดอยู่บ่อยๆว่าเพื่อคานอำนาจรัฐให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับรัฐให้รัฐไม่สามารถแบบอยู่ๆก็แบบจะคุมอำนาจพอประชาชนมีปืนรัฐไม่กล้าเพราะประชาชนสามารถสู้กลับได้ผมคิดว่าประเด็นเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันคือถ้าสมัยก่อนเนี่ยปืนแม่งกากจัดระเบิดไม่มีแล้วประชาชนกับทหารแม่งถือปืนประสิทธิภาพเท่ากันมึงยิงได้นัดหนึ่งมึงต้องเสียเวลาชักประมาณเป็นนาทีตอนนั้นเนี่ยคือมันเมคเซนส์ที่จะให้ประชาชนแม่งถือปืนเพื่อมาคานอำนาจรัฐได้เพราะว่าถ้ารัฐแม่งจะเอาอำนาจเข้าไปที่ตัวเองประชาชนแม่งหยิบปืนขึ้นมาสู้ได้ปัจจุบันเนี่ยต่อให้ประชาชนมึงจะมีแบบว่าอาก้าคนละกระบอกไอ้เหี้ยถ้ารัฐมันจะเอามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมึงเจอโดรนมึงเจอแบบรถถังมึงเจอระเบิดคือในมุมนึงเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าเป็นประเด็นตรงเนี้ยมันปัดตกไปแต่แน่นอนมันมีหลายประเด็นเราค่อยๆมองไปทีละประเด็นนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเฮ้ยแล้วเราจะปกป้องตัวเองกับครอบครัวยังไง
ถ้าสมมุติว่ามันมีคนที่จะเข้ามาทำร้ายเรา ซึ่งประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ดู make sense กว่าประเด็นแรกแม่งไม่ make sense แต่ไม่ได้หมายความว่าพอประเด็นแรกไม่ make sense แล้วจะปัดตกได้ ประเด็นนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะ ผมคิดว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับบริบท ซึ่งบริบทของอเมริกาเนี่ย อเมริกาแม่งเป็นประเทศที่พื้นที่มันใหญ่มาก อ่า แต่คนแม่งน้อย อืม เพราะฉะนั้นอ่ะ การมีปืนไว้ป้องกันตัวเองอ่ะ ผมว่าแม่ง make sense อืม คือมันไม่เหมือนบริบทบ้านเราที่แบบทุกที่แม่งมีคนอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าอยู่ๆคุณจะไปอยู่แบบที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วแม่งไม่รู้เลยว่าจะมีใครมาฆ่าคุณเมื่อไหร่ แล้วที่อเมริกาคนแม่งเถื่อนกว่าที่ไทยมาก คือถ้ามึงไปอยู่แบบ middle of nowhere มันมีโอกาสที่มึงจะโดนปล้นหรือโดนฆ่าได้เยอะมาก ใช่ เพราะฉะนั้นการที่มีปืนเอาไว้ในการป้องกันตัวแม่งก็ make sense คือเอาง่ายๆคุณลองคิดภาพ คุณคิดว่าที่ไทยเนี่ย ปัญหาการที่แบบคนแม่งบุกรุกเข้าบ้านแม่งเยอะแค่ไหนแม่งแทบไม่มีนะ แต่ที่ต่างประเทศแม่งมีปัญหาจนแบบว่าไอ้ปัญหานี้มันมีชื่อเรียกโดยเฉพาะเลยว่าไอ้การที่แบบอยู่ๆคนแม่งมาอยู่ในบ้านคุณแล้วไล่แม่งก็ไม่ไปด้วยแม่งมีชื่อเรียกอยู่แต่ผมจำชื่อเรียกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคือในมุมหนึ่งถ้าพูดกันถึงในบริบทเขาเพราะมันไม่ใช่ประเทศเราใช่ปะล่ะมัน make sense ที่คนแม่งควรจะมีสิทธิในการพกปืนได้ ผมคิดว่าประเด็นหลักถ้าจะพูดคุยกันมันควรจะไปพูดคุยตรงที่ว่าใครมีสิทธิ์ในการพกปืนได้ มันเหมือนแบบคนจะขับรถมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเฮียใครจะขับรถก็ได้ คือมึงต้องมีการสอบมีการคัดกรองมีใบขับขี่ผมคิดว่าจริงๆประเด็นหลักที่ควรจะถกไม่ควรจะถกกันตรงนั้นเว้ยไม่ใช่จะมาถกกันที่ว่าแบบเฮ้ยมึงควรจะแบบพกปืนได้อะไรแบบเนี้ยในมุมผมนะความรู้สึกผมเวลาแบบผมเห็นอเมริกันแบบเถียงกันเรื่อง Second Amendment นะแต่เวลาผมเห็นเขาเถียงกันเนี่ย อีกประโยคนึงที่เขาชอบยกขึ้นมาใช้กัน ก็คือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปืนปัญหามันอยู่ที่คน อันนี้เขาพูดกันเยอะว่าปืนมันก็อยู่ของมันก็เป็นแค่เหมือนมีดมันเป็นก็เป็นวัตถุแต่ปัญหาคือคนที่หยิบเข้ามาใช้ที่ไม่คำนึงถึงส่วนรวม เพราะฉะนั้นเราจะไปโทษที่ปืนไม่ได้ อันเนี้ยฝ่ายขวาใช้เยอะพี่บวงอันนี้โต้แย้งได้ไหมประโยคนี้ในมุมนี้เหรอผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะอ้าวทำไมผมคิดว่ามันมีความต่างระหว่างปืนกับมีดคือคุณจะบอกแค่ว่าแบบเฮ้ยปืนมันอยู่ของมันไม่ได้ คือปืนเนี่ยมันมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกว่ามีดเยอะ มีดมันอยู่ของมันอย่างนั้นมึงจะเอาไปฆ่าคนเนี่ยแม่งยากมากนะแต่ปืนแม่งมีปัญหาแบบไอ้ที่มึงต้องดูแลมันมีการแบบปืนลั่นมีแบบปืนแม่งระเบิดปืนแม่งกระสุนแม่งพังที่อะไรเงี้ยมันมีเยอะอีกอย่างหนึ่งคือระยะหวังผลมันก็คนละเรื่องใช่คือมีดเนี่ยมึงนึกถึงโลกความเป็นจริงมึงจะเอามีดไปแทงใครเนี่ยแม่งไม่ได้ทำได้ง่ายๆคือมึงวิ่งเข้าไปเนี่ยไอ้เชี่ยนั่นมันคือมึงมีปืนเนี่ยมึงฆ่าคนได้แบบว่า500 เมตรแม่งก็ฆ่าได้แล้วแม่งไม่ใช่ฆ่าได้คนเดียวด้วยถ้าสมมุติมึงถือแบบปืนแบบ AR เนี่ย400-500 เมตรมึงยิงกาดไปเนี่ยต่อให้มันอาจจะไม่โดน 100% แม่งก็ฆ่าได้ภายในแบบ1 นาทีมึงฆ่าคนได้เป็น100 คนถ้าสมมุติแม่งเป็นที่ชุมนุมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เชี่ยประสิทธิภาพมันคนละเรื่องเลยในแบบฟังก์ชันการทำงานในโลกความเป็นจริงเพราะฉะนั้นการที่มึงหยิบยกมาแค่เรื่องนี้แม่งไม่ได้กับมีดเนี่ยคนโง่แม่งก็ยังถือมีดได้แม่งก็ยังไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนส่วนรวมมากแต่กับปืนเนี่ยคนแม่งโง่แม่งไม่มีความสามารถอะไรแต่แค่มึงจับปืนมึงฆ่าคนได้เยอะแหละเพราะฉะนั้นประโยคนี้ของฝ่ายขวาที่มักจะใช้บ่อยที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยก็คือเนี่ยว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ปืนมีที่คนอันเนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่น้ำหนักอ่อนใช่ไหมพี่บุ๋มใช่ผมเห็นด้วยใช่ผมเห็นด้วยเนี่ยประโยคที่เขาโค้ดมาเป็นเหตุผลที่ชาลีเคิร์กใช้ดีเบตบ่อยเลยนะที่ชาลีเคิร์กจะบอกว่าเขาบอกว่าก็คุ้มอยู่นะที่อาจจะต้องมีคนตายเพราะปืนบ้างไม่กี่คนในทุกๆปีเพื่อที่เรายังคงมีสิทธิ์ตามไอ้ Second Amendment เนี่ยเพื่อปกป้องสิทธิ์ที่พระเจ้ามอบให้แก่เราคนฝั่งซ้ายก็เอาออกมาบอกเลยว่านี่ไงพอคุณปกป้องการครอบครองปืนอย่างสุดลูกหูลูกตาเนี่ยวันนี้คุณยังยืนยันที่จะผลักดันเรื่องนี้อีกหรือไม่พี่บ่งเห็นอันนี้ไหมประโยคนี้ใช่เห็นพี่บ่งคิดยังไงว่าผมต้องบอกตามตรงก็คือมันเป็นประโยคที่มันไอรอนีนะแล้วนี่ที่เขาพูดแบบนั้นแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตเพราะปืนมันก็เป็นประโยคที่ไอรอนี
อืม คือเรื่องของสิทธิ์ในการครอบครองปืนนี่นะ หลายๆคนที่ไม่ได้ตามวัฒนธรรมของอเมริกาอาจจะไม่เข้าใจบริบทว่าปืนหรืออาวุธพวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของคนอเมริกันมากน้อยแค่ไหน เราเอาประสบการณ์ของเราที่เติบโตในเมืองไทยเนี่ยไปเทียบแทบจะไม่ได้เลย ผมอาจจะไม่เคยใช้ชีวิตในอเมริกาเหมือนหลายๆท่าน แต่ว่าผมเสพสื่ออเมริกันเยอะมาก มีรายการหนึ่งที่ผมชอบมาก ผมไม่รู้ว่าคนทางบ้านรู้จักหรือเปล่า ชื่อว่ารายการ Pawn Shop เออ พรไม่ได้เป็นพรที่แปลว่าหนังโป๊นะ แต่เป็นพร PAWN พรแปลว่า แปลว่าจำน แปลว่าโรงรับจำนำ โรงรับจำนำบ้านเรา ซึ่งรายการพรช็อปเนี่ยเป็นหนึ่งในรายการที่ประสบความสำเร็จมากๆของอเมริกันนะในทาง YouTube ไปกดดูได้ มันจะเป็นรายการที่เจ้าของร้านพรช็อปเนี่ยเขาจะรับซื้อหรือว่าขายของให้กับคนต่างๆนานาเอาของมาขายเอาของประวัติศาสตร์ของเก็บอะไรพวกเนี้ยมาพูดคุยกันแล้วผมชอบรายการนี้มาก เพราะว่ามันเห็นของแปลกๆของมีมูลค่าเยอะแล้วเขาก็จะมาดีลด้วยแบบว่า strategy ของพ่อค้าอะไรเงี้ย แล้วผมดูรายการพรช็อปเนี่ยผมดูทุกคลิปเลยพี่บวง แล้วหนึ่งในไอเทมที่มึงจะเห็นเยอะมากๆคือปืน มึงจะเห็นประวัติศาสตร์ของปืนที่มาของปืนทำไมคนเขาถึงชอบเก็บปืนกันมาก มันเป็นมากกว่าแค่อาวุธไว้ป้องกันตัว แต่สำหรับหลายๆคนมันเป็นความสวยงามมันเป็นคอลเลกชันมันเป็นเทคโนโลยีมันเป็น มันเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนาะ คือการที่มึงมีปืนดีๆอยู่ด้วยมันเหมือนกับคนที่ชอบสะสมรถสะสมนาฬิกา แต่มากไปกว่านั้นนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่ accessory แต่มันเป็น accessory plus safety มันแบบโอ้โหมันทำให้ผมพอเข้าใจได้ว่า ปืนมันสำคัญกับคนอเมริกันมากขนาดไหน แต่ว่าในต่างรัฐมันก็ต่างกันไป ซึ่งพี่บวงพูดสรุปมาหมดแล้วแหละว่า มันมีความสมเหตุสมผลขนาดไหนที่ว่าคนอเมริกันยังมีความจำเป็นในการที่จะต้องครอบครองปืน อันนี้ผมไม่เถียง เพราะว่าบริบทประเทศเขากับประเทศเราไม่เหมือนกัน ถ้าถามว่าประเทศไทยเป็นยังไง ผมคิดว่าประเทศไทยไม่ควรจะครอบครองปืน ผมจะมองแบบนั้น ใช่ แต่ว่า ผมคิดว่าไม่ควรอย่างยิ่ง แต่พอเป็นอเมริกันเนี่ย ผมคิดว่ามันควรจะครอบครองปืนได้ แต่มันจะต้องมีการกำหนดเยอะมาก ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมไม่เห็นด้วยกับชาลีเคิร์กผมไม่เห็นด้วยกับการที่มึงจะสามารถครอบครองไรเฟิลยิงรถถังได้หรือเป็น M16 เลยแค่นี้ผมคิดว่ากรอบของการครอบครองเอาให้มันอยู่แบบเหมาะสมแบบปืนพกหรือว่าลูกซองขนาดเล็กที่มันพอใช้จริงๆแต่บางรัฐหรือว่าอีกหลายๆรัฐเนี่ยบางที่มันไม่มีเส้นพี่บวงไอ้สัตว์คือมึงมีเป็นโกดังเลยก็ได้แล้วมันหลุดขอบจากการคำว่าใช้เพื่อปกป้องตัวเองไปแล้วผมคิดว่าตรงเนี้ยเป็นปัญหามันหลุดกรอบจากคำว่าใช้เพื่อปกป้องตัวเองไปมากคือผมเคยจินตนาการนะว่าถ้าเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนแม่งพกปืนได้กฎหมายแม่งแบบปล่อยฟรีคือมึงเดินเข้าเซเว่นมึงซื้อปืนได้แล้วเราไปมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งด้วยแบบว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามแบบเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแม่งเดินไปชนแล้วแม่งหันมาแบบเฮ้ยมึงชนกูขอโทษยังวะคือชีวิตมึงอยู่ในความเสี่ยงที่จะตายทันทีใช่ มันต่างโดยสิ้นเชิงกับสังคมที่มันไม่มีปืนนึกออกใช่ปะ ใช่คือแค่มึงมีออกไปนอกบ้านคือมึงเสี่ยงที่จะตายทันทีกูคิดว่าคำว่าการคอนโทรลไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ในการครอบครองปืนเลย แต่ว่าใครครอบครองได้ แล้วปืนอันไหนด้วยที่ครอบครองได้ มันต้องกำหนดค่อนข้างเยอะมากเพื่อให้มันยังพออยู่กันได้ แล้วพอมึงมีปืนกลมึงมีไรเฟิลอย่างเงี้ยคือไรเฟิลน่ะมันมีใครใช้ไรเฟิลในการปกป้องตัวเองไม่มีพี่บวยสถานการณ์ไหนวะที่ไรเฟิลมันใช้ปกป้องตัวเองไม่มีไรเฟิลมันเป็น assassinate weapon อย่างเดียวพี่บวงไอ้เหี้ยคือแล้วบ้านอเมริกาเนี่ยแม่งเป็นบ้านที่แบบกำแพงมึงบางสัตว์มึงใช้ไรเฟิลยิงโจรนะเผลอๆมึงยิงโจรแม่งทะลุไปโดนเพื่อนบ้านตายไอ้สัตว์ใช่ไงเพราะฉะนั้นในมุมของฝ่ายขวาที่ต้องการปกป้องสิทธิ์การถือปืนการครอบครองปืนหลากหลายรูปแบบเพราะมันเป็นความสุขเขาอะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีการถกเถียงกันอยู่เยอะว่าไอ้เชี่ยกูไม่ได้ต้องการจะเอาออกไปเลยแต่ว่า
มันต้องเหลือแต่อันจิบจิบจ้อยๆ แล้วที่เหลือมึงต้อง ถ้าไม่ต้องลงทะเบียนขั้นหนักก็ต้องกระสุนหาไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งผมว่าตรงนี้แหละ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของการดีเบตในเรื่องของการคอนโทรลที่ผมดูมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แล้วผมคิดว่า มันจะต้องลิมิตให้เหลือน้อยกว่านี้มากๆ แล้วผมคิดว่ามันทำได้ แต่ว่าก็อย่างชาลีเคิร์กก็จะบอกว่า การคอนโทรลแม่งเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คุณคุมไม่ได้ ถ้าคุณคุม อืม เรื่องนี้นะ บ้านเมืองไฟลุก คือมันเป็นคำพูดของคนอนุรักษ์ที่ค่อนข้างสุดในระดับหนึ่ง อันเนี้ย ใช่ ผมว่าตัวอย่างชัด คือการที่คุณบอกว่าคุมไม่ได้มันไม่ make sense เลย ใช่ มันควรจะคุมจริง ๆ แล้วอะ ในสภาวะสังคมไทยทุกวันนี้นะ ถ้าถือครอบครองปืนได้เหมือนอเมริกันนะ กูบอกให้ว่าคดีการเมืองเนี่ย แม่งคูณไปอีก50อะมันจะสไปรัลความเกลียดชังมันจะยิงกันไปยิงกันมาแบบไม่รู้จบเลยกูบอกให้ มันจะไม่ใช่สถานการณ์เหมือนที่เราอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง เพราะฉะนั้น การที่ปืนมันเสรีแบบนี้ มันมีส่วนสำคัญเยอะมากที่มันทำให้ความปลอดภัยและความน่าอยู่หรือความเกลียดชังในทางการเมืองเนี่ย มันเพิ่มขึ้นไปอีก ขอบคุณคุณ Knock Out Lobster อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ประเด็นคือฝ่ายที่สนับสนุนแบนปืน ดันมีแนวทาง soft on crime นี่แหละ ถ้าจะแบนปืนต้องไปแก้กระบวนการยุติธรรมให้ enforce law ให้ดีก่อน ใช่ มันคนละเรื่องกัน ก็ถ้า law enforce ไม่ดีก็ไปทำให้แข็ง แต่ไม่ใช่ว่า law enforce on ก็เลยทุกคนถือปืน ตายสัตว์อยู่กันแบบคาวบอยอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ก็มันเป็นคนละเรื่องกันใช่ครับ มันก็ต้องแก้แต่เรื่องนั้นไปนะ ทีนี้ประเด็นเล็กถัดมามีพูดไปนิดหน่อยแล้วคือการดีเบต อันนี้ผมว่าเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ การดีเบตที่มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม การดีเบตที่มันไม่ทำลายให้อีกฝั่งหนึ่งอับอาย การดีเบตที่มึงไม่ได้มาเอาชนะจุดยืนมึง แต่ว่ามึงแค่มาพรีเซนต์หรือมา represent จุดยืนมึง แต่มึงก็ฟังคำโต้แย้งของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ชาลีเคิร์กทำเนี่ยเขาทำตรงนี้นะ เขาไม่ได้เป็นคนดีเบตที่แบบว่า เขาจะเหยียดอีกฝั่งหนึ่งจนแบบจมดินเลยนะ แต่ว่าเราจะเห็นการดีเบตค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการควบคุมสภาวะอารมณ์ และโดยเฉพาะการถกเถียงในเมืองไทยจะค่อนข้างเยอะมาก มันเป็นการดีเบตที่มึงมาเอาชนะกัน มึงพร้อมที่จะเหยียบคนที่ผิด แล้วมึงไม่รักษาน้ำใจ แล้วมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการสไปรัลไดเลมม่าของความเกลียดชังตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนยุคใหม่หรือว่าคนที่ชมทางช่องนี้เนี่ย ก็พยายามเอาเรื่องนี้ไปขบคิดเยอะๆว่าเวลาเราจะถกเถียงอะไรกับใครยังไงเนี่ย อันนี้ผมพูดถึงตัวเองด้วยแน่นอนว่า เราพยายามจะรักษาน้ำใจกัน แล้วก็หาจุดร่วมกันให้ได้มากที่สุด ไม่ใช่เป็นการดีเบตที่จะเหยียดอีกฝั่งหนึ่งหรือทำให้อีกฝั่งหนึ่งเป็นศัตรู อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางอเมริกันก็น่าจะได้รับบทเรียนไปด้วยแหละ เพราะว่าแน่นอนว่าอเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่เปิดเรื่องการดีเบตเยอะที่สุดนะ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนมันคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากใช้พื้นที่ดีเบตในการผลักดันแนวคิดตัวเอง แล้วทำให้อีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนหมาประมาณนั้นพี่บงจะมีเติมในเรื่องประเด็นของการดีเบตประโยชน์ของการดีเบต เรื่องประเด็นของการดีเบตเนี่ยพี่บิ๊กพูดว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่ผมมองงี้ ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันต้องเข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่าย ใช่ ผมว่าตัวอย่างที่เห็นชัดเจนที่สุดเลยคือผมกับพี่บิ๊กเนี่ยแหละ คือผมคุยกันกับพี่บิ๊กเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ความเห็นไม่ตรงกัน ครับ แต่เราก็ถกกันโดยเราไม่ได้ตั้งแง่ไง เราไม่ได้ถกกันโดยเฮ้ยกูจะชนะ เราถกกันโดยเฮ้ยผมว่าพี่บิ๊กพูดประเด็นนี้น่าสนใจ แต่ผมไม่เห็นด้วย แล้วผมก็ใส่ความเห็นของผมเข้าไป ถ้าพี่บิ๊กไม่เห็นด้วย แล้วมีเหตุผลมาแย้งพี่บิ๊กก็แย้ง คือเราถกกันที่ประเด็น เราไม่เคยโจมตีที่ตัวบุคคล หรือแม้แต่จะส่อเจตนาว่าเราจะโจมตีที่ตัวบุคคลหรือเจตนาในการเอาชนะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีคนใดคนหนึ่งที่มันไม่เห็นด้วยแล้วอ่ะมันก็จบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยจากในหลายๆคลิป
ของชาลีเคิร์กอะนะว่าต่อให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะทำให้อีกฝั่งอับอายเขาต้องการที่จะพูดคุยกันที่ประเด็นจริงๆแต่เมื่ออีกฝั่งเนี่ยเข้ามาด้วยเจตนาที่จะทำให้ตัวชาลีเคิร์กอับอายไม่ว่ามันจะชนะหรือมันจะแพ้เนี่ยมันก็จะทำให้มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอับอายโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนึกออก ใช่ ปะ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่บางทีเนี่ยคือมันก็ต้องทำให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีความเข้าใจตรงกัน อ่า คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนในช่องผมเนี่ย เวลามีใครมาคุยกับผมอ่ะถ้าพยายามจะคุยกันในประเด็นอ่ะผมก็จะคุยกันในประเด็นตลอด อ่า แล้วผมก็จะถกกับเขาไปเรื่อยๆจนโอเค อันนี้ผมคิดว่าเหตุผลของผมเนี่ยมันอยู่เหนือเขาแล้วมันก็จบกันไป หรือเหตุผลของเขาอยู่เหนือผมแล้วผมก็จะบอกว่าอันนี้คุณพูดถูก แล้วมันก็จบกันไป แต่ว่าถ้าคุณเปิดมาแล้วว่าคุณจะมาแซะผมเนี่ยคือต่อให้ผมจะพยายามพูดกลับไปยังไงเนี่ย มันก็ต้องเกิดความอับอายอยู่แล้วถูกปะเพราะว่า ใช่ คุณจะโจมตีผมมาชัดเจน แต่ผมปัดออกด้วยเหตุผล อ่า คนมันก็เห็นกันแล้วว่าแบบอ้าวไอ้เชี่ยมึงกาก อ่า มันเป็นเรื่องปกติเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้คิดไว้เลยว่าเวลาจะดีเบตเนี่ย คุณแค่คิดว่าจะดีเบตในประเด็นเนี่ยยังไง ด้วยหลักเหตุและผลอะไร คุณไม่ต้องไปคิดว่าจะไปโจมตีใคร แค่นั้นน่ะมันจบ อ่า อันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ ในคนยุคใหม่ๆถ้าเราอยากจะพัฒนาการพูดคุยแลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมว่าจะค่อนข้างสำคัญจุดสุดท้ายแล้ว เนี่ยแบบยกตัวอย่างแบบเจ้าสาระ101เนี่ย คือมาถึงบอกว่าบวกไม่เคยยอมนะ บวกไม่เคย มันก็คือคุณไม่ได้จะดีเบตพอยต์แล้วแต่คุณมาจะโจมตีตัวผมแล้วถ้าสมมุติว่าผมหาทางมาแย้งคุณได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วที่คนจะมองว่าอ้าวคุณมั่ว นึกออกปะเนี่ยมันเคสเซนพอยต์อ่ะมันก็เห็นชัดเจนนะ ก็คือมันเป็นเรื่องยากผมเข้าใจเว้ยผมพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเหมือนพูดเอาหล่อพูดเอาดีนะแต่เวลาผมโดนคนโจมตีแรกๆอะมันทำไม่ได้หรอกมันก็อยากจะซัดกลับมันก็อยากจะดีเฟนต์ตัวเองอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอมันผ่านมาในระดับหนึ่งหรือว่ามันเห็นเหตุการณ์ที่มันเป็นอย่างกรณีชาลีเคิร์กหรือเราได้ทำความเข้าใจของไดเลมม่าของความเกลียดชังที่มันส่งผลกระทบไปเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาตั้งสติแล้วก็ฉุกคิดว่าไอ้เชี่ยเราจะหาวิธีการดีเฟนต์ยังไงที่มันซอฟต์กว่านี้ว่าถ้าเกิดว่าผมจะต้องดีเบตกับใครสักคนหนึ่งหรือว่ามันจะเดินหนีดีว่าหรือมันจะต้องทำยังไง ผมพยายามจะหาทางออกอื่นไง แต่ผมไม่หานะ แล้วแต่พี่วงไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ผมแล้วแต่ใครเข้ามายังไง ก็คือถ้าจะเข้ามาคุยกันในพอยต์ก็คุยกันในพอยต์ ถ้าจะเข้ามาหาทางว่าจะชนะก็มานั่งวัดกันว่าใครจะชนะแค่นั้นมันก็สนุกไปอีกแบบ ก็ถ้าเกิดสนุกสนานนิดๆหน่อยๆผมว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าแต่บางทีมันก็จะอารมณ์มันเลยเถิด ไอ้เชี่ยอย่างบางทีพี่บวงชกกับไซเบอร์จาร์กเนี่ย มัน ยังอยู่ในกรอบที่ว่ามึงอาจจะชกกันเอาชนะ แต่มันเล็กๆน้อยๆมันยังเป็นเพื่อนมันยังเป็นคนติดตามกันได้ยังคุยสนุกสนาน แต่ว่าบางกรณีบางทีมึงมีความเสียวเลยว่ามึงจะเอามีดมาแทงกูเมื่อไหร่หรือเปล่าไม่รู้บางทีมันมีความรู้สึกแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ยเวลาเถียงหนักๆในประเด็นบางประเด็นอย่างเงี้ย ผมมีทำคลิปเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณชาลีเคิร์กเหมือนกันใช่ไหม แล้ว ในคลิปผมก็พูดเล่นๆแหละผมก็เสียวๆเหมือนกันนะสักวันหนึ่งแม่งผมจะโดนเอามีดมาแทงบอกว่าแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าคุณบ่วงไม่ต้องกังวลหรอกครับ คุณอยู่ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเขาใช้เหตุผลเขาไม่ใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว ผมก็เลยไปเสิร์ชดูว่าผมเข้าใจผิดเหรอว่านาซีมันเป็นพรรคฝ่ายขวา คือความรุนแรงมันไม่ได้มีแค่การเอาปืนยิงอย่างเดียวนะพี่บวงในทางการเมืองพอเวลาเรามีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยมันมีความรุนแรงหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ อย่างถ้าเกิดว่าอย่างเป็นกรณีไทยเนี่ยคือการที่กฎหมายมันไม่แอพพลายใช้กับ2ฝ่ายเท่ากัน แล้วพอมีฝ่ายหนึ่งแสดงความคิดเห็นทางการเมืองออกมา อย่างสุภาพเป็นการติชมวิจารณ์เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยแล้วมึงโดนคดีแบบติดคุกเนี่ยฝ่ายขวาก็ออกมาสมน้ำหน้าแล้วก็หัวล้อยเยาะว่ามึงควรจะโดนไปดิ40 ปี50 ปีสำหรับผมมันคือความเกลียดชังและคือความรุนแรงเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ในรูปแบบของการเอาปืนมายิงมึงแต่ว่าเอามึงไปขังแบบ40 ปี50 ปีซึ่งผมคิดว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ซ้ายหรือขวา
แต่มันคือคนที่มึงสุดมากๆ ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม อันนี้ผมว่าชัดเจน ผมมองแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ เหมือนเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วอันนี้คือประเด็นสุดท้ายที่ผมจะจบเรื่องนี้ก็คือ ผมคุยเรื่องชาลีเคิร์กกับแฟนผม แฟนผมเนี่ย อื ค่อ ม นค่อนข้างซ้าย แล้วไม่ชอบชาลีเคิร์กมากพี่บวก เพราะว่ารู้สึ อื กว่า ม หลายครั้งที่เขาเถียงประเด็นเรื่องผู้หญิง เรื่องสิทธิ์ เรื่องอะไรพวกเนี้ย ชาลีเคิร์ก ก็ผมว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน แต่ตอนที่แฟนผมได้ยินข่าวชาลีเคิร์กโดนยิงที่คอ ไอ้เชี่ยหน้าถอดสีเลยนะ คือเขารู้สึกว่ามันหนักเกินไปมาก แล้วเขารู้สึกว่า ไอ้เหี้ย เรื่องนี้แม้มึงจะเป็นคนซ้ายที่ไม่ชอบอะ แต่แบบอยากจะส่งกำลังใจ อยากจะเขียนบทความ หรืออยากจะแสดงอะไรสักอย่างว่า มึงทำแบบนี้ไม่ได้เว้ย คือซ้ายเหมือนกันก็ไม่เห็นด้วย แล้วกลายเป็นว่า ถ้ามึงจะแสดงออกแบบนี้ เขาก็กลัวว่าเขาจะโดนผลักไปอยู่ขวา ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้อยู่ขวา อะไรประมาณเนี้ย นึกภาพออกไหม? แล้วเขาก็พูดออกมาประ อื โยคหนึ่ ม งที่ผมคิดว่ามันใช่ ก็คือแฟนผมบอกว่า "ไอ้พวกคนสุดโต่งเนี่ย ไม่ว่ามึงจะอยู่ฝั่งไหนอะ มึงเป็นคนอ่อนแอที่เลือกจะจมอยู่ใน echo chamber ของมึง เพราะว่ามึงเปราะบางเกินที่จะรับฟังความจริงที่แตกต่าง แล้วมึงก็เลยเลือกที่จะอยู่แต่ฝั่งตัวเอง แล้วแก้ปัญหาด้วยอารมณ์" กูแบบ เหี้ย ใช่ คนสุดโต่งอะมันดูก้าวร้าว แต่จริง ๆ แล้วมึงเป็นคนอ่อนแอ แล้วผมเห็นด้วย อืม ก็ อีกครั้งหนึ่งคือแย่มาก แล้วเราเห็นหน้าค่าตาชาลีเคิร์ก เรามีความคุ้นเคย คุ้นชินกับแนวคำพูดเขาในหลาย ๆ ครั้ง มันก็สะเทือนใจที่จะต้องเสียไป แต่ผมก็คิดว่า มันเป็นเรื่องที่สังคมประชาธิปไตยมันต้องเกิด แล้วเราก็ควรจะเรียนรู้อะไรสักอย่างจากมัน คือเรื่องการที่คุณจะอยู่ฝากฝั่งซ้ายหรือขวาเนี่ย ผมมานั่งสังเกตอะนะ ผมรู้สึกว่าจริง ๆ เนี่ย โลกเราแม่งไม่ได้แบ่งซ้ายขวามาแต่ไหนแต่ไร ในมุมมองทางการเมือง หรือในทางประวัติศาสตร์เนี่ย ผมคิดว่าเราเพิ่งจะมาเข้าใจการแบ่งฝ่าย แบ่งซ้ายแบ่งขวา จริง ๆ ก็ภายใน 100 ปีมาเนี่ยแหละ อา 100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ก่อนหใชน้านี้ก็่ คือมันอาจจะมีฝั่งมีฝ่ายของมันอยู่ แต่ว่าโดยมวลรวมอะประชาชนเราไม่ได้เข้าใจว่า อ๋อ อันนี้คือซ้าย อันนี้คือขวานะ อา ใช่ ๆ ๆ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นที่ผมสังเกตคืออะไรรู้เปล่า? คือเราอะคิดว่าซ้ายกับขวามันเป็นเส้นตรงที่มันค่อย ๆ แยกออกไปเรื่อย ๆ เว้ย อืม แต่จริง ๆ อะ เพราะว่าเราเพิ่งเข้าใจไง จริง ๆ อะ ผมคิดว่ามันคือวงกลมเว้ย คือผมคิดว่าในตอนแรกเนี่ยมันค่อย ๆ แยกออกไป แล้วเราก็คิดว่ามันค่อย ๆ ห่างออกไปเรื่อย ๆ แต่จริง ๆ คือ มันก็มาจบที่เดิม ไอ้เชี่ย! คือที่ผมสังเกตว่ามันเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าสุดท้ายไม่ว่าซ้ายกับขวาถ้ามันเป็น เอ็กซ์ตรีม อะ ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีให้เห็นแล้วว่ามันจบที่เดิมเหมือนกัน อย่างนาซีเนี่ยเป็นฝั่งขวา แต่ว่าคอมมิวนิสต์สุดโต่งมันก็เป็นซ้ายสุดโต่งถูกเปล่า? ใช่ แต่คุณก็เห็นในประวัติศาสตร์เยอะว่าคอมมิวนิสต์แบบซ้ายสุดโต่งมันเป็นยังไง มันก็จบที่เดิมแบบที่ผมยกตัวอย่างไปจริง ๆ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า เฮ้ย เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับ เอาจริง ๆ นะ สำหรับมนุษยชาติผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหม่ แล้วบวกกับการที่คนเรามันไม่ได้ส่งต่อความรู้สึกนึกคิดกันจริง ๆ มาแบบรุ่นสู่รุ่นน่ะ รุ่นปู่ย่าตายายเรา รุ่นพ่อแม่เราเขาอาจจะส่งต่อเรื่องราวมาได้ แต่เขาไม่ได้ส่งต่อความเจ็บแค้น ความเครียดแค้น หรือความยากลำบากจากการผ่านสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือสงครามโลกครั้งที่ 2 มาสู่เราจริง อืม ๆ เพราะฉะนั้นน่ะผมคิดว่าเราควรจะต้องแบบยิ่งต้องใช้สติ ยิ่งต้องใช้ปัญญาให้มาก อืม ว่าโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย คือถ้าคุณมานั่งดูแบบว่า Big Boom Podcast เนี่ย ผมไม่ได้อยากจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้กระต่ายตื่นตูมอะนะว่าแบบ ไอ้เชี่ย ปีหน้าแม่งสงครามโลกแน่ อา แต่ปีหนึ่งที่ผ่านมาคุณจะเห็นเลยว่า ไอ้เชี่ย สถานการณ์มัน escalate แบบทั่วโลกจริง มันไม่มี ๆ ลงเลย เออ มันไม่มีลงเลย มันขึ้นอย่างเดียว มันเหมือนรถไฟเหาะที่แบบมึงขึ้นอย่างเดียวจนหัวใจจะวายอยู่แล้วอะ อา ๆ เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อย ๆ แย่ลงไปเรื่อย ๆ เนี่ย เรายิ่งต้องใช้สติให้มาก อา ผมคิดว่าแม่งทำได้แค่นี้จริง ๆ นะ แม่งทำได้แค่นี้จริง อืม ๆ แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ย เอาจริง ๆ ผมทำใจไว้แล้ว ว่า ผมคิดว่าแม่งคือธรรมชาติของมนุษย์ที่เราหลีกหนีไม่ได้ว่า มันถึงวงจรของเราแล้วที่ว่ามันต้องมีสงครามโลกแน่ ๆ ในช่วงชีวิตเนี้ย อืม เพียงแต่ว่าตอนนี้แม่งแค่อยู่ที่ว่ามันจะเร็วจะช้า อา ก็
ยังไงก็อยากให้ทุกคนตั้งสติดีๆครับ อ่า ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ อืม